กลับเข้ามาอยู่ในช่วงที่3ของรายการนะครับคือช่วงของจอดคุยก็สำหรับช่วงจอดคุยนะครับก็เหมือนเช่นเคยนะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปจอดแล้วคุยในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะครับข้อมูลต่างๆความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับวงการขนส่งนั่นเองนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับน้องแพรโหเป็นเรื่องอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากเรื่องของงาน Bus and Truck 1-2 ครั้งที่9นั่นเองใช่ซึ่งว่าตอนนี้เนี่ยมีงานจัดแถลงข่าวแล้วเพราะว่างานเนี่ยเริ่มที่จะเขาเรียกใกล้เข้ามาแล้วล่ะเพราะว่าเริ่ม 1-3 ไงครับพฤศจิกายนนะคะเพราะว่าต้นเดือนหน้านี่เองต้องรีบไปกันแล้วล่ะต้องรีบเตรียมตัวนะคะสำหรับในช่วงแบบปีผ่านมาอาจจะมีในเรื่องของน้ำท่วมอะไรเป็นธรรมดาปีนี้เต็มที่เลยแต่เพราะว่าทุกคนเนี่ยต่างแบบเหมือนกับว่าทุ่มทุนทุ่มเทตรงนี้มากเลยแน่นอนนะครับผมเพราะว่าค่ายรถแต่ละค่ายก็พร้อมใจกันเข้ามาร่วมแสดงโชว์สินค้าต่างๆของเขาเองนะฮะซึ่งในปีนี้ธีมก็คือกรีนเกียร์ครับผมเป็นเกี่ยวกับเรื่องของรักษาสิ่งแวดล้อมเกี่ยวกับเรื่องพลังงานสีเขียวอะไรอย่างนี้ซึ่งตอนนี้เรียกได้ว่าจำเป็นนะเพราะว่าตอนนี้เรียกได้ว่ารถติดใช้ถนนก็รถเยอะอะไรเงี้ยมลภาวะเป็นพิษไงเพราะฉะนั้นเนี่ยงานตรงนี้ก็เลยเห็นความสำคัญแล้วก็จัดเป็นธีมนี้ขึ้นมาค่ะคุณหมอคะโอ้โหวันนี้ก็พาไปสำหรับงานแถลงข่าวนะฮะจอแจ๊บบูธนั่นบูธนี่ไปสวยๆอย่างเงี้ยครับผมเดินแบบรอบงานเลยก็ต้องบอกว่าภายในงานนะครับก็มีนักข่าวมาร่วมทำข่าวเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมทำข่าวพรายข่าวแพรหรือเปล่าไม่ใช่ครับผมสำหรับในงานนี่ครับผมการ Bus and Truck 1-2 เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวแล้วก็วันนี้ค่ะแพรก็เลยจะพาไปสัมภาษณ์คุณชาตรีมัคคานะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท TTF International จำกัดค่ะโอ้โหคุณผู้ชมคะสำหรับกระแสของงาน Bus and Truck 1-2 นะคะซึ่งครั้งนี้เนี่ยเขาจัดกันเป็นครั้งที่9แล้วค่ะยังถือว่าแรงดีไม่มีตกนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยได้รับความสนใจนะคะเป็นจำนวนมากค่ะในส่วนของการแสดงรถเพื่อการพาณิชย์และกิจการพิเศษนะคะอย่าลืมนะคะแวะเข้าไปชมกันค่ะในวันที่ 1-3 พฤศจิกายน 2555 นะคะที่ไบเทคกรุงเทพค่ะในส่วนของรายละเอียดของงานนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของวัตถุประสงค์ของงานหรือว่ากิจกรรมต่างๆภายในงานนะคะก็จะได้มาพูดคุยนะคะกับคุณชาตรีมันคานะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท TTF International จำกัดนะคะซึ่งเป็นประธานในการจัดงานในครั้งนี้ด้วยค่ะคุณชาตรีสวัสดีค่ะสวัสดีครับค่ะสำหรับการจัดงาน Bus and Truck นะคะ 1-2 นี้มีวัตถุประสงค์ในการจัดงานยังไงบ้างคะครับคือที่มาที่ไปของงานนี้นะครับเราดำริจะจัดงานนี้เมื่อ9ปีที่แล้วก็เนื่องจากว่าเราพิจารณาเห็นว่าเรื่องของรถเพื่อการพาณิชย์นะมีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนะครับมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าการขนส่งสินค้าการขนส่งผู้โดยสารซึ่งประเทศเราใช้การขนส่งทางบกเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องรถเพื่อการพาณิชย์จึงเป็นกลไกสำคัญต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเราจึงได้จัดงานบัสทักขึ้นมาเพื่อเป็นการกระตุ้นเป็นการส่งเสริมให้วงการนี้ได้รับการพัฒนามากขึ้นครับก็เรียกได้ว่าเป็นการจัดงานเพื่อส่งเสริมแล้วก็พัฒนาวงการรถเพื่อการพาณิชย์นั่นเองแน่นอนครับและสำหรับในครั้งที่9นี้นะคะมีธีมของงานว่ายังไงบ้างคะคุณชาตรีเรากำหนดไว้ว่ากรีนเกียร์นะซึ่งหมายถึงว่าการนำเทคโนโลยีที่สามารถประหยัดพลังงานและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะฮะเป็นการนำเสนอเทคโนโลยีทางด้านนี้ไม่ว่าจะอยู่ในรถบรรทุกรถโดยสารหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ประกอบต่างๆลงไปจนกระทั่งถึงยางถึงผ้าเบรกนะฮะทุกสิ่งสามารถที่จะพัฒนาให้เป็นกรีนเกียร์หรือเทคโนโลยีที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและก็ประหยัดพลังงานครับก็เรียกได้ว่าบูธต่างๆภายในงานนี้โดยส่วนใหญ่ก็คือว่าจะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยใช่ไหมคะครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ประหยัดพลังงานครับก็เรียกได้ว่ามีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วในส่วนของกิจกรรมต่างๆนะคะคุณชาตรีภายในงานนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างคะกิจกรรมในงานบัสทัก1-2 ปีนี้เรามีมากมายนะครับตั้งแต่กิจกรรมที่เราจัดอย่างต่อเนื่องอย่าง Thailand Tour Tech นะฮะอันนี้ก็มีความคึกคักมากนะครับวงการรถโดยสารไม่ประจำทางย่อมทราบถึงงานนี้ดีนะครับนอกจากนั้นยังมีการทดสอบขับรถของจริงนะฮะสำหรับรถใหญ่นะฮะท่านที่ต้องการซื้อรถและอยากเห็นว่าสมรรถนะของรถเป็นยังไงก็มาทดลองขับในงานนี้ได้คือสามารถทดลองขับได้เลยเหรอคะครับมาสามารถทดลองขับได้เลย
ซึ่งจริงๆแล้วมันมีเรื่องราวมีสิ่งที่น่าสนใจจากผู้แสดงสินค้านับร้อยรายที่นำสิ่งใหม่ๆมาเสนอให้กับท่านผู้ชมนะครับเพื่อที่จะให้ผู้ประกอบการรถพาณิชย์ทั้งหลายนะฮะผู้ประกอบการรถขนส่งรถโดยสารได้มีแนวทางมีอุปกรณ์มีเครื่องมือใหม่ๆมาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานซึ่งสุดท้ายก็คือเพิ่มกำไรให้กับท่านครับแล้วในส่วนของงานทัวร์เทคนี่คือการประชันแสงสีเสียงอย่างนี้ใช่ไหมคะแอบกระซิบได้ไหมว่าภายในงานนี้จะมีรถมาโชว์บ้างไหมคะในการประชันแสงสีเสียงจะมีรถเข้ามาโชว์ด้วยนะครับประมาณ30คันกว่า30คันนะครับซึ่งงานนี้จะมีความสนุกสนานมากรับรองว่าไม่มีที่ไหนครับนอกจากที่นี่แห่งเดียวในโลกครับคุณชาตรีคะแล้วในงาน Bus and Truck 12นี่มีทีเด็ดอะไรบ้างคะที่แบบว่าได้ว่าพลาดปีนี้แล้วอาจจะเสียใจไปเลยเนี่ยค่ะครับมีสิ่งที่น่าสนใจที่เราเชิญเข้ามาร่วมแสดงในงานนะฮะอีกหลายอย่างเป็นต้นว่ารถที่ใช้พลังน้ำนะครับอันนี้เป็นฝีมือการคิดค้นของคนไทยนะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้มาพิสูจน์ว่ารถสามารถใช้น้ำได้จริงหรือไม่ในงานนี้นะครับนอกจากรถพลังน้ำแล้วยังมีรถหนีน้ำนะครับซึ่งสามารถลุยน้ำดีแต่ว่าปีนี้น้ำไม่ค่อยมีให้ลุยเท่าไหร่แต่ก็มีรถให้โชว์มาโชว์ให้ดูนะครับนอกจากนี้แล้วยังมีอย่างอื่นอีกเยอะนะครับอย่างกลุ่มของดัสสันนะฮะก็จะนำรถของชมรมผู้รักรถดัสสันนะครับมาจัดแสดงให้ชมว่าการปรับปรุงเครื่องยนต์การตกแต่งเครื่องยนต์การตกแต่งรถนะฮะเป็นยังไงนะฮะทั้งหลายทั้งปวงนี้ชมฟรีทั้งสิ้นนะครับก็เรียกได้ว่าอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็น่าสนใจหาได้ที่งาน Bus and Truck 12เลยใช่ไหมคะครับใช่ครับแล้วยังไงนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณชาตรีนะคะได้ฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะครับสำหรับท่านผู้ชมที่จะเข้าชมงาน Bus and Truck 12ในครั้งนี้นะครับทางบริษัทผู้จัดก็จัดเตรียมของสมนาคุณไว้กับท่านหลายอย่างรวมไปถึงการลุ้นรับรางวัลรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าด้วยก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ประกอบการรถขนส่งท่านผู้ประกอบการรถโดยสารตลอดจนท่านที่สนใจในเรื่องรถเพื่อการพาณิชย์ได้เข้าชมงานนี้นอกจากที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่จำนวนหนึ่งแล้วยังมีเรื่องราวยังมีสิ่งที่น่าสนใจในงานนี้อีกมากนะครับขอเรียนเชิญท่านมาพิสูจน์ด้วยตาของท่านเองครับขอบคุณครับค่ะสำหรับในวันนี้นะคะก็ขอบคุณคุณชาตรีมันคานะคะในการให้ข้อมูลแล้วก็ความรู้ดีๆเพิ่มเติมค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณครับค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็อย่าลืมนะคะพบกันในงาน Bus and Truck 12นะคะครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่9ค่ะวันที่ 1-3 พฤศจิกายน 2555นะคะที่ไบเทคกรุงเทพค่ะ What we're living in, let me tell ya. And it's a world that man can eat at all. When things are big, that should be small. Who can tell what magic spells we'll be doing for us? And I'm giving all my love to this world, only to be told I can't see, I can't breathe, no, my will will be. And nothing's gonna change the way we live, 'cause we can always take but never give.Things are changing for the worse. See, wow, it's a crazy world we're living in, and I just can't see that half of us immersed in sin is all we have to give these futures. เป็นยังไงบ้างคะพี่หมอกับงานแถลงข่าวบรรยากาศภายในงานเป็นยังไงบ้างก็ต้องบอกว่าบรรยากาศภายในงานนะครับนักข่าวก็ให้ความสนใจนะครับผมแล้วให้มาทำข่าวนะครับเผยแพร่เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นเพียงเล็กๆน้อยๆเพราะว่าในงานยิ่งใหญ่กว่านี้แน่นอนก็ต้องบอกว่าภายใน3วันนะครับถ้าเกิดเดินวันเดียวไม่หมดแน่นอนเพราะว่าต้องเดิน3วันนั่นเอง3วัน3คืนไม่ต้องกลับบ้านเลยครับผมก็ในงานนอกจากที่จะมีเรื่องของการโชว์รถแล้วก็เรื่องของอะไหล่ต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งต่างๆด้วยเทคโนโลยีต่างๆไม่ว่าจะเป็น GPS หรือพวกอะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีของเพื่อวงการขนส่งเนี่ยเรียกได้ว่าต้องแวะทุกบูธเลยทีเดียวนะคะแล้วก็อย่าลืมไปชมรถที่เอามาโชว์กว่า20คันด้วยนะครับกับทัวร์เทคนั่นเองใช่แล้วเลยตึบแน่นอนนะครับผมโอเคครับผู้ชมครับก็
ในช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ค่ะ เดี๋ยวเราเหลืออีก1ช่วงนะครับสำคัญนะครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งหนีไปไหน เพราะว่า แน่นอน ในช่วงท้ายของรายการเรานะครับจะมีเรื่องของคำถามด้วย แล้วก็มีของสมนาคุณ แน่นอนครับผมนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะติชมรายการก็สามารถส่งมาได้นะครับทาง SMS 4642104 ครับผมพักสักครู่ เดี๋ยวกลับมา Ooh, ooh, ooh.